อะไรไม่เคยมีใจอยู่เดียวดายก็กลายเป็นยิ่งสักคนมาทางชีวิตของได้วันจบเอาละหมดก็โดยลำพังมาวันนี้ผมเคยกับเธออยู่เพียงเราเจอทำวันละอยากเอาไว้ไม่ต้องคืนหากได้มารักฉันยังดีเธอเราสองผ่านชีวิตต้องรับให้เกียรติเธอแบบนี้คนไหนจะไม่ชอบเพียงมีเราให้ได้ในวันนี้จะมีเรื่องในใจว่าจงรักสำเร็จฟังแล้วลงถึงเรื่องไปอย่าไปฉันรู้อันตรายก็พอไปไม่รู้ใครเลยดิฉันพยายามใช้ลูกตาสแกนคำเลยเพราะว่าร้องแล้วไหวเลยเราสองผ่านชีวิตวันนี้สองเราไม่เหนื่อยและขอเต็มที่คนหน้าเด็กจะเป็นวันนี้เพียงเดียวอย่าเลือกเลยไม่หวั่นจะเหลือเป็นเรื่องในใจของคนหากใครสักคนลงถือเราขึ้นไปเอาละจับทุกอันเดินก็คงไปไม่กลัวใครจะเหนื่อยไปไม่